เราทุกคนน่าจะเคยได้ยินประโยคคลาสสิกที่บอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จของบุรุษมักมีสตรีผู้อยู่เคียงข้างประโยคเนี้ยมันสะท้อนภาพจำในอดีตได้ดีมากเลยนะครับใช่ค่ะ เป็นภาพจำที่เราเห็นกันจนชินตาเลยนะคะ คือมันเป็นภาพของการที่มีคนหนึ่งเดินนำหน้าไปเผชิญโลกแล้วก็มีอีกคนคอยเดินตามหลังคือสปอร์ตอยู่เงียบๆแต่ว่าถ้าเราลองพลิกมุมมองดูสักนิดนะครับการที่ความสัมพันธ์หนึ่งจะยั่งยืนและกลายเป็นแรงขับเคลื่อนให้กันและกันไปได้ตลอดรอดฝั่งเนี่ยผู้หญิงที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเองเธอก็มีความต้องการพื้นฐานที่ต้องได้รับการเติมเต็มเช่นเดียวกันครับไม่ใช่แค่เป็นผู้ให้ฝ่ายเดียวอีกต่อไปแล้วนะคะ ถูกต้องเลยครับและสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ผ่านมุมมองที่ลึกซึ้งครับเรามีบันทึกด้านจิตวิทยาความสัมพันธ์และการบำบัดชีวิตคู่หรือ couple therapy ที่รวบรวมโดยคุณธันวาสิเครียมานั่งคุยกันฮะ น่าสนใจมากค่ะ เป้าหมายของเราคือการถอดรหัสว่าอะไรคือสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นแรงขับเคลื่อนที่แท้จริงในความสัมพันธ์และทำยังไงคนสองคนหนึ่งจะกลายเป็นผู้บำบัดให้แก่กันและกันได้ข้อมูลชุดนี้จะพาเราเปลี่ยนกรอบความคิดใหม่หมดเลยครับจากภาพคนเดินตามหลังมาเป็นการเดินขนานคู่กันไปซึ่งประเด็นที่คุณธันวารวบรวมมาเนี่ยไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆในตำรานะคะ แต่เป็นการพยายามเปลี่ยนเรื่องที่เป็นนามธรรมมากๆ อย่างพวกความรักความเข้าใจให้กลายเป็นกลไกที่จับต้องได้และนำไปปฏิบัติได้จริงค่ะครับผมการเปลี่ยนจากผู้ตามมาเป็นคู่ขนานมันเรียกร้องความเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิมมากเลยครับโอเคเรามาค่อยๆแกะเรื่องนี้กันเริ่มจากประเด็นแรกเลยที่ข้อมูลระบุไว้นั่นคือเรื่องของความต้องการพื้นฐานหรือ core needs ที่ผู้หญิงต้องการจากคู่ชีวิตซึ่งมันไปไกลกว่าแค่เรื่องของความรักโรแมนติกทั่วไปค่ะใช่ค่ะไปไกลกว่าการซื้อดอกไม้ให้กันแน่นอนงานวิจัยและบันทึกในกลุ่มนี้ชี้ไปที่ปัจจัยแรกที่โดดเด่นขึ้นมาเลยครับคือความมั่นคงทางอารมณ์หรือ emotional securityซึ่งหลายคนมักจะเอาไปผูกกับเรื่องของฐานะการเงินหรือความมั่นคงทางวัตถุฮะคนมักจะเข้าใจแบบนั้นค่ะแต่ในบริบทของจิตวิทยาความสัมพันธ์แล้วเนี่ยมันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยที่ปราศจากการตัดสินตั้งหากครับสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือความมั่นคงทางอารมณ์มันถูกนิยามด้วยคำถามง่ายๆในใจลึกๆว่าฉันสามารถอ่อนแอต่อหน้าคนคนนี้ได้ไหมเป็นคำถามที่ทรงพลังมากนะครับใช่ค่ะสมมุติว่าวันหนึ่งฝ่ายหญิงกลับมาจากที่ทำงานด้วยความเหนื่อยล้าขั้นสุดเลยรู้สึกตัวเองล้มเหลวหรือกังวลกับเรื่องเล็กน้อยมากๆพื้นที่ปลอดภัยในที่นี้คือการที่เธอสามารถระบายมันออกมาได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะได้รับสายตาที่มองว่าเธองี่เง่านะคะคือไม่ต้องคอยสร้างเกราะป้องกันตัวเองตลอดเวลาถูกต้องค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะถูกประเมินคุณค่าต่ำลงความมั่นคงทางอารมณ์มันคือหลักประกันที่บอกว่าไม่ว่าโลกภายนอกจะโหดร้ายหรือตัดสินคุณยังไงแต่เมื่อก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้คุณจะปลอดภัยค่ะซึ่งมันนำไปสู่ปัจจัยที่2ที่เชื่อมโยงกันมาติดจิตเลยนะครับนั่นก็คือความต้องการการถูกรับฟังและทำความเข้าใจหรือ empathy and validation จากบันทึกอธิบายไว้ชัดเจนมากว่าบ่อยครั้งเวลาที่ผู้หญิงมาระบายปัญหาเนี่ยเธอไม่ได้ต้องการคำแนะนำหรือกระบวนการแก้ปัญหาแบบสำเร็จรูปครับเรื่องนี้สำคัญมากค่ะผมว่าตรงนี้แหละที่หลายคนพลาดอย่างจังเลยเพราะเห็นคนที่เรารักมีปัญหาสัญชาตญาณแรกคืออยากจะสวมบทฮีโร่อยากจะเสนอทางออกให้ทันทีแบบทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะหรือทำไมไม่พูดกับหัวหน้าไปตรงๆใช่ค่ะสัญชาตญาณคนเรามักจะเป็นแบบนั้นกลายเป็นว่าความหวังดีนั้นกลับไปทำลายพื้นที่ปลอดภัยซะงั้นเพราะสิ่งที่เธอต้องการจริงๆคือใครสักคนที่ยืนยันว่าสิ่งที่เธอรู้สึกอยู่นั้นมันสมเหตุสมผลครับใช่ค่ะเพราะการรีบเสนอทางออกมันแฝงข้อความสคริปต์ลึกๆว่าปัญหาของคุณมันแก้ได้ง่ายนิดเดียวทำไมคุณถึงคิดไม่ออกโอ้เจ็บปวดนะครับถ้าตีความแบบนั้นซึ่งนั่นแหละค่ะคือการไปลดทอนหรือ invalidate ความรู้สึกของเขาสิ่งที่ทรงพลังกว่าการแก้ปัญหาคือการแค่นั่งลงข้างๆแล้วบอกว่าเข้าใจเลยนะว่าทำไมถึงรู้สึกแย่ขนาดนี้เป็นใครเจอแบบนี้ก็ต้องเครียดทั้งนั้นเป็นการยืนยันความรู้สึกเขาก่อนใช่เลยค่ะนี่คือ validation หรือการรับรองความรู้สึกมันคือการบอกว่าอารมณ์ของคุณมีตัวตนและมีคนมองเห็นมันจริงๆค่ะและเพื่อให้ภาพของคอนี้สมบูรณ์แบบข้อมูลยังระบุถึงปัจจัยที่3ครับคือการมีส่วนร่วมและความรับผิดชอบหรือ shared responsibility
ประเด็นนี้ผมว่ามันลงลึกไปกว่าการแค่มาแบ่งเวรกันล้างจานหรือถูบ้านนะครับ มันมีความซับซ้อนกว่านั้นเยอะค่ะ แต่มันคือการจัดการกับภาระทางใจหรือ mental load การเป็นคู่ชีวิตมันคือการแชร์พื้นที่ในสมอง เพื่อคิดและบริหารจัดการเรื่องต่างๆ ร่วมกัน ไม่ทิ้งให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องเป็นผู้จัดการโปรเจกต์ของบ้านอยู่ฝ่ายเดียว mental load เป็นฆาตกรเงียบในความสัมพันธ์เลยนะคะ ฆาตกรเงียบเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ งานบ้านทางกายภาพเนี่ยคือการเอาขยะไปทิ้ง แต่งานทางใจหรือ mental load คือการที่ต้องคอยจำว่า วันนี้คือวันทิ้งขยะ ถุงขยะหมดหรือยัง ต้องซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำเพิ่มไหม เห็นภาพเลยครับ คือเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลย การที่ฝ่ายหนึ่งต้องเป็นคนคอยจำคอยสั่งการ แล้วอีกฝ่ายแค่รอรับคำสั่ง มันไม่ใช่แชร์ responsibility นะคะ เพราะภาระในการบริหารจัดการมันยังตกอยู่ที่คนคนเดียวค่ะ เหมือนเป็นหัวหน้างานกับลูกน้องเลยนะครับแบบนั้น ถูกต้องค่ะ การที่อีกฝ่ายก้าวเข้ามาร่วมสังเกต ร่วมคิดและลงมือทำโดยไม่ต้องรอให้บอก มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าเรากำลังพายเรือลำนี้ไปด้วยกันค่ะ พูดถึงเรือพอเรามองความสัมพันธ์เป็นการแชร์ทุกอย่างร่วมกัน มันก็พาเรามาถึงการอุปมาอุปไมยที่น่าสนใจมากในข้อมูลชุดนี้ครับ เป็นการทลายกรอบเดิมๆที่มองผู้หญิงเป็นเพียงคนคอยดันหลังเลย เป็นคอนเซปต์ที่เปลี่ยนมุมมองไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ข้อมูลนี้เสนอแนวคิดใหม่ให้มองความสัมพันธ์เป็นระบบของสมอและใบเรือ หรือ the anchor and the sail ครับ ถ้าเราตีความจากบันทึก ใบเรือหรือ the drive มันเปรียบเสมือนพลังงาน แรงผลักดัน แรงบันดาลใจ และความกล้าที่จะออกไปเผชิญหน้ากับคลื่นลม และโอกาสใหม่ๆในโลกภายนอกครับ และในขณะเดียวกัน สมอหรือ the anchor ก็คือความมั่นคง ความหนักแน่น ความสบายใจค่ะ มันคือจุดแวะพักที่ปลอดภัยในยามที่ใบเรือต้องเผชิญกับพายุจนฉีกขาดและเหนื่อยล้า เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ใช่ค่ะ สมอจะคอยยึดเหนี่ยวไม่ให้เรือลอยคว้าง หรือถูกกระแสน้ำพัดไปชนหินโสโครก ซึ่งในความสัมพันธ์ที่สมดุล ผู้หญิงเองก็ต้องการให้คู่ของเธอ เป็นสมอที่มั่นคง แข็งแรง ทนทานต่ออารมณ์ความรู้สึกที่แปรปรวนได้ เพื่อที่ตัวเธอเองจะได้รู้สึกปลอดภัยใช่ไหมครับ เพื่อที่เธอจะรู้สึกปลอดภัยมากพอที่จะกางตัวเองเป็นใบเรือที่ทรงพลัง ออกไปทำตามความฝัน หรือขับเคลื่อนชีวิตในหน้าที่การงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ แต่ผมมีมุมมองแบบนี้นะครับ ในชีวิตจริง การยอมถอยมาเป็นสมอ หรือการคอยเป็นที่พักพิงให้อีกฝ่ายกางเป็นใบเรือ ออกไปโดดเด่น บางครั้งมันมีความท้าทายเรื่องของอีโก้ซ่อนอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะในบริบทสังคมที่มักจะคาดหวัง ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นผู้นำเสมอ ข้อมูลอธิบายการจัดการความขัดแย้งเชิงบทบาทนี้ยังไงบ้างครับ เป็นประเด็นที่แหลมคมมากค่ะ ความลับของระบบสมอและใบเรือในบันทึกของคุณธันวาคือ บทบาทนี้มันไม่คงที่ค่ะ ไม่คงที่หมายความว่าสลับกันได้หรือครับ ใช่ค่ะ มันไหลลื่นและสลับสับเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาตามจังหวะของชีวิตเลย วันไหนที่ฝ่ายหนึ่งเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ในหน้าที่การงาน อีกฝ่ายต้องพร้อมที่จะลดอีโก้ตัวเองลง เพื่อเป็นสมอ คอยดูแลความเรียบร้อยของฐานทัพให้ค่ะ เข้าใจเหรอครับ และในทางกลับกัน เมื่อถึงเวลาที่สมอเริ่มเหนื่อยล้า หรือถึงคราวที่เขาอยากจะออกไปล่าความฝันบ้าง ใบเรือก็ต้องพร้อมม้วนตัวเองกลับลงมาเพื่อทำหน้าที่เป็นสมอให้บ้าง นี่คือความหมายที่แท้จริงของการเดินขนานคู่กันไปค่ะ ไม่ใช่การผูกขาดบทบาทใดบทบาทหนึ่งไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งตลอดกาล เป็นคอนเซปต์ที่เคลียร์ภาพในหัวได้ชัดเจนมากครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าเราต้องสลับบทบาทกันเป็นสมอกับใบเรือคำถามคือในโลกความเป็นจริงคลื่นลมมันไม่ได้สงบตลอดเวลา ต่อให้เรารักกันแค่ไหน มันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งเหยียบเท้ากันบ้างอยู่แล้ว แน่นอนค่ะไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เลย ข้อมูลชุดนี้จึงพาเราเจาะลึกไปที่สิ่งที่เรียกว่ากลไกการบำบัดกันและกัน หรือ mutual healing ครับ และเครื่องมือแรกที่ถูกพูดถึงเลยคือ love maps หรือแผนผังความรัก ตอนแรกผมอ่านเจอคำนี้นึกว่ามันคือการวางแผนอนาคตแต่งงานร่วมกันอะไรแบบนั้นซะอีก หลายคนก็คิดแบบนั้นค่ะ ชื่อมันชวนให้เข้าใจผิดได้ แต่จริงๆแล้วมันคือการทำความรู้จักโลกภายในของอีกฝ่ายในระดับที่เป็นปัจจุบันที่สุดเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ Love Maps ในทางจิตวิทยาคลินิก ไม่ใช่แผนที่คงที่ แต่มันเหมือนแอปพลิเคชันนำทางที่ต้องอาศัยการอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยค่ะ มนุษย์เราเติบโตและเปลี่ยนแปลงความคิดอยู่ตลอดเวลา ความชอบหรือความสนใจก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามวัย ใช่ค่ะ ความฝัน
ความกังวล หรือภาพยนตร์เรื่องโปรดเมื่อ 5 ปีที่แล้ว กับวันนี้อาจจะไม่เหมือนกันแล้ว การมี Love Maps ที่อัปเดตอยู่เสมอ คือการที่เราสามารถระบุได้ว่า ตอนนี้คู่ของเรากำลังรับมือกับความเครียดเรื่องอะไร หรือเขากำลังมีปมในใจเรื่องไหนที่เพิ่งถูกสะกิดมาเมื่อวาน แบบนั้นเลยค่ะ หรือเป้าหมายระยะสั้นเดือนนี้ของเขาคืออะไร ซึ่งถ้าเราเชื่อมโยงกับเรื่องที่แล้วอย่างการทะเลาะเบาะแว้งสมมุติว่าเหตุการณ์คลาสสิกเลย เดินเข้าบ้านมาเห็นจานกองอยู่ในซิงค์ถ้าเราไม่มี Love Maps ที่อัปเดตเราอาจจะหงุดหงิดทันทีแล้วคิดว่าทำไมถึงขี้เกียจมักง่ายแบบนี้ อารมณ์พุ่งปรี๊ดเลยนะคะตอนนั้น แต่ถ้าเราเพิ่งอัปเดต Love Maps ของเขาเมื่อเช้า เราจะรู้ว่าสัปดาห์นี้เขากำลังเผชิญกับการปรับโครงสร้างที่บริษัท ความเครียดเขาทะลุเพดานไปแล้ว จานที่ไม่ได้ล้างมันไม่ใช่ความขี้เกียจครับ แต่มันคือสัญญาณของคนที่แบกรับความกดดันจนสวิตช์โหมดกลับมาจัดการเรื่องในบ้านไม่ไหว เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากค่ะ การรู้ Love Maps จึงช่วยให้เราประคับประคองและสนับสนุนได้ถูกจุด ไม่ใช่การปะทะกันด้วยอารมณ์ครับ ความเข้าใจลึกซึ้งระดับนี้แหละค่ะ ที่นำไปสู่กลไกการบำบัดข้อที่ 2 นั่นคือการซ่อมแซมความสัมพันธ์ หรือ repair attempts เวลาคนเราทะเลาะกันระดับความตึงเครียดในร่างกายมันจะพุ่งสูงมากนะคะ ใช่ครับ ใจเต้นแรงหน้าแดงกันเลยทีเดียว กลไกของ repair attempts คือความสามารถในการเหยียบเบรกค่ะ แล้วส่งสัญญาณบางอย่างเพื่อขอเชื่อมต่อกันใหม่ สัญญาณนี้อาจจะเป็นอารมณ์ขันเล็กๆน้อยๆการยื่นแก้วน้ำให้ หรือแค่การพูดเบาๆว่าโอเคเรามาพักเรื่องนี้กัน10 นาทีนะ ตรงนี้น่าสนใจมากๆครับ เพราะการจะทำ repair attempts ได้ มันแปลว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่าย ต้องยอมลดทิฐิของตัวเองลง ใช่เลยค่ะ ซึ่งตอนที่เลือดกำลังขึ้นหน้า อีโก้มันมักจะบอกให้เราต้องเอาชนะ กลไกนี้มันไปท้าทายธรรมชาติในการป้องกันตัวของมนุษย์พอสมควรเลยนะครับ แน่นอนค่ะ มันฝืนสัญชาตญาณมาก แต่คู่ที่สามารถบำบัดกันและกันได้ จะเข้าใจว่าชัยชนะในการโต้เถียงที่แลกมาด้วยความพังทลายของความสัมพันธ์ มันไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงค่ะ ชนะศึกแต่แพ้สงครามแบบนั้นเลย และที่สำคัญไม่แพ้การส่งสัญญาณคือ ฝั่งที่รับสัญญาณก็ต้องตอบรับด้วยนะคะ ถ้าฝ่ายหนึ่งยอมลดทิฐิส่งมุกตลกฝืดๆไปให้แล้ว อีกฝ่ายยังชำหน้าตึงและโจมตีต่อ การซ่อมแซมก็ล้มเหลวค่ะ กลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิมอีก การตอบรับสัญญาณแม้เพียงเล็กน้อย มันช่วยสกัดกั้นไม่ให้ความโกรธข้ามคืนกลายเป็นความหมางเมินที่สะสมพอกพูนอยู่ในใจค่ะ จริงด้วยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ เราจะเห็นเลยว่าหัวใจของการบำบัดชีวิตคู่ มันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ paradigm shift แบบถอนรากถอนโคนเลยค่ะ เวลาเกิดความขัดแย้ง ปกติคนเราจะตั้งป้อมใส่กัน กลายเป็นการต่อสู้แบบคุณปะทะผม ใครถูกใครผิด ใช่ครับ มักจะหาคนผิดให้ได้ แต่คู่ที่ประยุกต์ใช้การซ่อมแซมความสัมพันธ์ได้ จะสลับสวิตช์ในหัวใหม่ แล้วร่วมตัวกันเป็นทีมเดียวกัน เปลี่ยนมุมมองการต่อสู้เป็นเราทั้งคู่ปะทะปัญหาที่อยู่ตรงหน้าทันทีค่ะ จากคุณปะทะผม เป็นเราปะทะปัญหา เป็นคอนเซปต์ที่เรียบง่ายแต่พลิกเกมได้เลยนะครับ ทีนี้บันทึกของคุณธันวาได้ขยายภาพการจัดการความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวัน ผ่านโมเดลเชิงเศรษฐศาสตร์ที่ผมว่าจับต้องได้ง่ายที่สุดในเอกสารชุดนี้เลย นั่นคือหลักเศรษฐศาสตร์แห่งอารมณ์หรือโมเดลถังเก็บอารมณ์ครับ The Emotional Bank Account ใช่ไหมคะ ใช่ครับ มันเปรียบเทียบทุกการกระทำคำพูด และท่าที่ของเราว่าเหมือนกับการฝากเงิน หรือการถอนเงินออกจากบัญชีความรู้สึกของกันและกันในทุกๆวันครับ เป็นโมเดลที่ชาญฉลาดในการอธิบายเรื่องความผูกพันมากค่ะ เรามาดูหมวดหมู่การฝากเงินหรือ deposit กันก่อน หลายคนอาจจะคิดว่าการฝากเงินในบัญชีอารมณ์ต้องเป็นการทำเซอร์ไพรส์ใหญ่โตซื้อของขวัญราคาแพง ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม พาไปเที่ยวยุโรปอะไรทำนองนั้น ใช่ค่ะ แต่ในทางจิตวิทยา การฝากเงินที่มีมูลค่ามหาศาลกลับเป็นเรื่องเล็กๆที่ทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ เช่น การให้คำชมเชยเล็กๆน้อยๆอย่างจริงใจ การเป็น supportive partner ที่ให้พื้นที่ส่วนตัวกับอีกฝ่ายได้ไปทำกิจกรรมที่ชอบ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด และอย่างที่คุณยกตัวอย่างเรื่องงานบ้านไปก่อนหน้านี้ การช่วยงานบ้านโดยไม่ต้องรอให้เอ่ยปากขอ นี่คือการฝากเงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะ ใช่ครับ เพราะการทำงานบ้านให้โดยไม่ขอมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาด แต่มันคือการที่บัญชีอารมณ์ได้รับการฝากเงินในหมวดของฉันมองเห็นความเหนื่อยของคุณนะ ถูกต้องเลยค่ะ มันเลยเป็นการทำ validation รูปแบบหนึ่งที่บางครั้งมีมูลค่ามากกว่าช่อดอกไม้ราคาแพงเสียอีก ในทางกลับกันแล้ว การถอนเงินหรือ withdrawals ล่ะครับ มันทำงานยังไงในโมเดลนี้
การถอนเงินคือพฤติกรรมที่บั่นทอนความรู้สึกและลดทอนความเชื่อมั่นค่ะ มันไม่ได้มีแค่การทะเลาะเบาะแวงรุนแรง แต่หมายรวมถึงการเพิกเฉยเวลาอีกฝ่ายพยายามจะพูดด้วย ฮะอาการแบบทำหูทวนลม การถอนความรู้สึกลบๆออกจากบัญชี ทีละนิดละหน่อยทุกวันโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรครับ สมมุติว่าเรามาลองคำนวณยอดบัญชีกัน ถ้ายอดบัญชีมันติดลบ หรือยอดบัญชีมันเป็นบวกเยอะๆ มันสร้างความแตกต่างยังไงตอนที่ความสัมพันธ์เจอวิกฤตครับ ดอกเบี้ยของการฝากเงินอย่างสม่ำเสมอหรือ consistency เนี่ยมันจะงอกเงยออกมาในรูปของสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อใจหรือ trust ค่ะ trust ความเชื่อใจนั่นเอง ความเชื่อใจนี้เองคือทุนสำรองที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งครั้งใหญ่ ซึ่งเปรียบเหมือนการเจอรายจ่ายฉุกเฉินที่ต้องถอนเงินก้อนโต ถ้าเรามียอดบัญชีสะสมที่เป็นบวกอยู่หลักล้าน ความสัมพันธ์นั้นก็จะไม่ล้มละลายค่ะ โอ้โห เปรียบเทียบได้ชัดเจนมาก ทั้งคู่จะพร้อมให้อภัยกันได้เร็ว เพราะลึกๆแล้วเรารู้ว่าพื้นฐานเขาเป็นคนดีและใส่ใจเรามาตลอด ทุนสำรองนี้แหละค่ะที่ช่วยพยุงความสัมพันธ์ไว้ ในทางตรงกันข้าม ถ้ายอดบัญชีมันติดลบมานานจากการเพิกเฉยสะสม พอเกิดการกระทบกระทั่งเพียงเล็กน้อย มันก็พร้อมจะแตกหักหรือนำไปสู่การเลิกราได้ทันทีเลยค่ะ เห็นภาพชัดเจนมากครับ ทุนสำรองทางอารมณ์คือตัวชี้วัดความอยู่รอดในยามวิกฤตเลยทีเดียว ทีนี้เราเดินทางมาถึงเครื่องมือสุดท้าย ซึ่งในข้อมูลบันทึกระบุชัดเจนเลยครับว่า นี่คืออาวุธลับของความสัมพันธ์ อาวุธลับเลยนะคะ ครับผม เป็นสิ่งที่ผู้หญิงมักโหยหาจากคู่ครองมากที่สุด และเป็นทักษะที่นำไปปรับใช้เพื่อสะสมยอดในบัญชีอารมณ์ได้ดีเยี่ยม นั่นคือเทคนิคการฟังเชิงบำบัดหรือ deep listening ครับ ซึ่งคุณธันวาได้สรุปโครงสร้างมาให้จำง่ายๆ ผ่านตัวอักษร 3 ตัวคือ ART ศิลปะแห่งการฟังนี้มีรายละเอียดทางจิตวิทยาอย่างไรบ้างครับ โครงสร้าง ART เป็นสถาปัตยกรรมของการฟังที่ออกแบบมาเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงเลยค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ A คือ attention หรือความใส่ใจ ความใส่ใจฟังดูเบสิกมากเลยนะครับ มันฟังดูเป็นเรื่องเบสิกที่ใครๆก็รู้ค่ะ แต่กลับทำได้ยากที่สุดในยุคดิจิตอล attention ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าแค่หูได้ยินเสียงนะคะ แต่มันคือการอุทิศพื้นที่ทางกายภาพและสมาธิให้คนตรงหน้าแบบ 100% เลยค่ะ หมายความว่าต้องละสายตาจากทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มันคือการตัดสินใจวางโทรศัพท์มือถือลง ปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ หันหน้าเข้าหาและสบตาผู้พูด การกระทำนี้เป็นการส่งข้อความเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากว่า เวลาของฉันตอนนี้เป็นของคุณโดยสมบูรณ์ เป็นการให้เกียรติผู้พูดตั้งแต่ยังไม่ทันได้อ้าปากเลยนะครับ แค่ดึงความสนใจออกจากหน้าจอก็สร้างความแตกต่างได้มหาศาลแล้ว แล้วก้าวถัดมาอย่างตัว R ล่ะครับ การสะท้อนกลับมันต่างจากการแค่พยักหน้ารับฟังยังไง ตัว R คือ reflection หรือการสะท้อนความรู้สึกค่ะ ถือเป็นกระดูกสันหลังของการฟังเชิงบำบัดเลย การพยักหน้าหรือพูดแค่คำว่า สู้ๆนะ หรือเดี๋ยวก็ดีขึ้น มันเป็นเพียงการรับรู้แบบผิวเผินค่ะ แล้วการสะท้อนความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้นคืออะไรครับ reflection คือการที่เราพยายามถอดรหัสอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของเขา แล้วสะท้อนสิ่งนั้นกลับไป เพื่อให้เขาคอนเฟิร์มว่าเราเข้าใจตรงกันค่ะ มันไม่ใช่การทำตัวเป็นนกแก้วนกขุนทองทวนประโยคเดิมซ้ำๆนะคะ แต่มันคือการจับใจความทางความรู้สึก ผมขออนุญาตยกตัวอย่างจากบันทึกเพื่อให้เห็นภาพนะครับ สมมุติอีกฝ่ายกลับมาบ่นเรื่องเพื่อนร่วมงานที่โยนงานมาให้แทนที่เราจะตอบว่าก็อย่าไปยอมสิ การใช้ reflection คือการที่เราพูดว่าฟังดูเหมือนคุณกำลังรู้สึกถูกเอาเปรียบ และเหนื่อยกับการต้องมานั่งตามเช็ดตามล้างงานที่ไม่ได้เกาะเลยใช่ไหม โห ใช่เลยค่ะ ประโยคแบบนี้มันทรงพลังมาก เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังลงไปเดินอยู่ในรองเท้าของเขาจริงๆ เรามองเห็นโลกในมุมเดียวกับเขาอยู่ สวยงามมากค่ะ การสะท้อนความรู้สึกได้แม่นยำแบบนี้ จะปลดล็อกกำแพงในใจของผู้พูดได้ทันทีเลยค่ะ และเมื่อผู้พูดเปิดใจเต็มที่ก็จะนำไปสู่ตัวสุดท้าย นั่นคือ T ค่ะ trust หรือความเชื่อใจ ความเชื่อใจมาอีกแล้ว ใช่ค่ะ เมื่อเราตั้งใจฟังและสะท้อนความรู้สึกจนเขาเปิดเปลือยความอ่อนแอออกมาแล้ว กฎเหล็กของการฟังเชิงบำบัดคือ ข้อมูลเหล่านี้ต้องถูกล็อกไว้ในเซฟซี่โซนตลอดกาลค่ะ ห้ามเอาไปเล่าต่อ หรือเอามาใช้เป็นอาวุธที่หลังเด็ดขาด ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เราต้องรับประกันได้ว่าความผิดพลาด ความอ่อนแอหรือปมในใจที่เขาเพิ่งระบายออกมา จะไม่ถูกนำมาพลิกเป็นอาวุธ เพื่อโจมตีเขากลับในอนาคต เวลาที่เกิดการทะเลาะกันเด็ดขาด การทำลาย trust ในข้อนี้เพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงการสูญเสียพื้นที่ปลอดภัยไปตลอดกาลเลยค่ะ
โห เป็นศิลปะแห่งการฟังที่ต้องอาศัยทั้งสติ ความตั้งใจ และความอ่อนโยนอย่างมากเลยทีเดียวครับ จากที่เราได้ร่วมกันแกะรอยและเจาะลึกข้อมูลจากบันทึกจิตวิทยาความสัมพันธ์ของคุณธันวา ศิกริยะในวันนี้ ผมคิดว่าเราน่าจะได้เห็นสถาปัตยกรรมของความรักในมุมมองที่กว้างและลึกขึ้นมากเลยครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและสมดุล มันไม่ใช่ภาพของการที่คนหนึ่งต้องเป็นผู้นำและอีกคนเป็นผู้ตามที่คอยแบกรับภาระไว้เงียบๆอีกต่อไป แต่มันคือศิลปะของการเดินขนานคู่กันไป เป็นการตกลงร่วมกันที่จะสลับบทบาท เป็นทั้งสมอและใบเรือให้กันและกัน ใช่ครับ เป็นทั้งสมอที่คอยยึดเหนี่ยว เป็นที่พักพิงในวันที่อีกฝ่ายพังทลาย และพร้อมจะม้วนสมอขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นใบเรือกางรับลมเพื่อขับเคลื่อนทีมให้ก้าวไปข้างหน้า ในวันที่อีกฝ่ายเหนื่อยล้า ทุกกลไกที่เราคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นการหมั่นอัปเดต Love Maps การรักษายอดเงินในบัญชีอารมณ์ให้เป็นบวกอยู่เสมอ หรือการใช้ศิลปะแห่งการฟังเชิงบำบัด ทั้งหมดนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ประกอบร่างกัน เพื่อสร้างระบบนิเวศแห่งความสัมพันธ์ที่คนสองคนสามารถเยียวยากันและกันได้ในทุกๆวันครับ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญว่า ตลอดการสำรวจข้อมูลในวันนี้ เราพูดถึงการพยายามทำความเข้าใจคนรัก การสร้างพื้นที่ปลอดภัย และการใช้ Love Maps เพื่อเข้าไปอัปเดตโลกภายในของอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้งนะคะ ครับผม แต่ในความเป็นจริง การที่เราจะอนุญาตให้ใครสักคนเข้ามาเป็นสมอที่มั่นคงเพื่อยึดเหนี่ยวเรา หรือเป็นใบเรือที่ช่วยผลักดันเราได้นั้น ตัวเราเองได้เคยหยุดพักเพื่อสำรวจและอัปเดตแผนผังความต้องการภายในใจของตัวเราเองอย่างซื่อสัตย์บ้างหรือเปล่า เป็นมุมกลับที่น่าคิดมากเลยครับ เราสามารถสื่อสารความต้องการที่แท้จริง สื่อสารความอ่อนแอของเราให้คู่ของเราเข้าใจอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องปล่อยให้เขาคาดเดาได้แล้วหรือยัง เพราะบางครั้งก้าวแรกของการเป็นผู้เยียวยาที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ คือการตระหนักรู้ให้ได้ก่อนว่า ในวินาทีนี้ ตัวเราเองกำลังโหยหาสิ่งใดอยู่ลึกๆกันแน่ค่ะ เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่ลึกซึ้งและชวนให้เรากลับมาทบทวนตัวเองได้ดีมากๆเลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและการร่วมวิเคราะห์ที่เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับพวกเราทุกคนที่กำลังติดตามการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ หวังว่าทุกคนจะได้นำแนวคิดเหล่านี้ไปลองสังเกตและปรับใช้กับความสัมพันธ์รอบตัวนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนคงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดี